MRT สายสีน้ำเงินสถานีสนามชัยได้ที่ท่าเรือนี้ Next pier ราชินี N7 Alight here for วัดโพ or Temple of Reclining Buddha 卧佛寺ท่าเตียน Flower Market and MRTสำหรับผู้โดยสารที่จะขึ้นท่าเรือนี้กรุณาเตรียมตัวรอบริเวณด้านท้ายเรือ
ลูกนี่น่ารักชอบไม่ยิ้มอ่ะน่ารักโทนี่อะเก๋สาวลูก那这往这来了。緑ちっちゃいの人立ってるそう
깜빡이래. 또 있다나? 왜? 집에 쭉 오면 되지. 오빠 서봐.แต่ว่ามันมีไอ้เขียวๆเนี่ยเวลาเราขยายใหญ่เราจะเห็นเขียวๆไอ้ข้างหน้าอย่างนี้แม่วัดโพแม่วัดโพแม่วัดโพ
อะนะ
ครับ